สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เมืองกรีนโฮปกันอีกแล้วนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้กำหนดโซนนิ่งและทำในส่วนของเขตที่อยู่อาศัยวางพวกอาคารต่างๆไปบางส่วนแล้วรวมไปถึงมีการอัปเดตสวนสาธารณะที่ผมได้เพิ่มร้านค้าและปรับปรุงพวกทางเดินต่างๆกันไปแล้วซึ่งในตอนนี้ผมก็จะมาสร้างศูนย์การแพทย์หรือ medical complex ของเมืองนี้กันโดย complex นี้จะเป็นจุดหลักของเมืองนี้นะครับที่ผมคิดไว้คร่าวๆเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่และมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะพื้นที่ที่ผมมองไว้คือติดไฮเวย์ตรงบริเวณตรงถัดจากเขตที่อยู่อาศัยที่ติดอยู่กับสวนสาธารณะของเมืองโดยตัวศูนย์การแพทย์นี้ก็จะอิงมาจากที่เดียวกันกับของแอสเซทตัวนี้คือในเยอรมนีนะครับมาเริ่มต้นกันดีกว่าคือผมจะวางตัวอาคารหลักก่อนโดยตัวแอสเซทอันนี้จะมีขนาดของล็อตที่ใหญ่มากๆผมเลยพยายามจะทำให้มันสามารถวางในบล็อกนี้ให้ได้จากนั้นคือจะใส่พวกปรับพื้นที่แบบเน็ตเวิร์กหรือแบบลากได้ของ Lonix 69ตามด้วย Stonewall Free ของ Pixel Monster ส่วนมอดที่ใช้ในการปรับพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นมอดที่มีชื่อว่า Extra Landscaping Tools นะครับ ในส่วนของ Qui ผมก็จะมีการปรับแต่งเล็กน้อยโดยใช้มอด Node Controller ตัวเก่านะครับไม่ใช่ Revival เหตุผลที่ใช้ตัวเก่าเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยฟังก์ชันมันยังไม่ครบเท่ากับตัวเก่านะบางอย่างมันหายไปคืออีกอย่างไอตัวมอดตัวใหม่มันยัง Import ได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคือเคยทดสอบลองใช้เวอร์ชันใหม่แล้วแต่ก็ติดปัญหาตามที่บอกข้างต้นเลยคืออาจจะต้องมีการจูนใหม่เกือบทั้งหมดเลยยังไม่เปลี่ยน ผมจึงเลือกที่ยังคงใช้เวอร์ชันเก่าไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับเพราะบางทีทีมพัฒนามอดอาจจะเพิ่มฟีเจอร์ที่มีอยู่ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยนำเข้ามาในเวอร์ชันใหม่ในภายหลังก็ได้นะส่วน Wall Network แบบอื่นๆก็จะเป็นของ Class ที่ผมเอามาประยุกต์เป็นราวกันตกและบันไดเป็นของ Amesto อีกเช่นเคยนะครับส่วนบันไดก็จะมีการปรับแต่งรูปแบบขนาดตัว Object โดยใช้มอดที่มีชื่อว่า Procedural Objects นะครับคือจะปรับตรงในส่วนของ Scale แล้วก็จุดที่ตรงตัววัตถุนั้นๆนะครับในส่วนที่เป็นไอเทมแบบเน็ตเวิร์กที่ผมนำมาประยุกต์ทำเป็นราวกันตกเวลาเราสร้างเน็ตเวิร์กอะไรก็ตามบนพื้นที่ที่มันไม่แบบสม่ำเสมอเนี่ยก็จะเกิดปัญหาที่โนดทั้ง2จุดจะไม่เท่ากันผมเลยต้องใช้ mod move it ในการแก้ปัญหานี้นะครับคือโดยจะเซตไปที่ to object high เพื่อให้ความสูงเท่ากันกับโนดที่เราต้องการนะครับ ส่วนการตกแต่งพื้นที่ผมก็จะใส่พร็อพเป็นแบบดีแคลมีการเพิ่มต้นไม้และม้านั่งตามจุดต่างๆ แล้วก็มีน้ำพุอยู่ภายในเขตของศูนย์การแพทย์นี้นะตัวแอสเซทที่เป็นน้ำพุนั้นก็จะเป็นของครีเอเตอร์ที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตนะครับส่วนของพื้นดีแคลก็จะมีการลดความสว่างลงมาโดยทำการคอนเวิร์ตเป็นแบบ PO หรือ Procedural Objects และลดค่าสีสว่างลงมาในส่วนของ Color Picker นะครับ
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของภายในเขตของตัวอาคารหลักนะโดยเฉพาะส่วนของพื้นที่คอร์ทยาร์ดคือผมก็ทำการเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยจะวางพวก prop landscaping blocks พื้นหญ้าแล้วก็ต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยเหมือนคราวที่แล้วเลยก็คือมิสเตอร์ไมสันพิโดโมแล้วก็เกรย์เฟมนะแล้วก็มีบางส่วนจะเป็นพื้นที่ลานจอดรถสำหรับเจ้าหน้าที่นะส่วนอื่นๆก็จะมีวางผ่านทางเดินไว้นะครับเสมือนเป็นส่วนเล็กๆที่เอาไว้เป็นพื้นที่พักผ่อนของคนที่อยู่ภายในส่วนนี้และผู้เข้ามาใช้งานด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถสำหรับศูนย์แห่งนี้นะครับก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะและอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากศูนย์แห่งนี้อยู่ใกล้กับระบบขนส่งมวลชนอย่างรถรางและรถไฟฟ้าเมโทรของเมืองโดยตอนนี้ก็ได้มีการวางตัวสถานีไว้บางส่วนแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการเดินทางน่าจะสะดวกสบายมากขึ้นลดการใช้รถส่วนตัวให้น้อยลงแต่เน้นให้ไปใช้ระบบขนส่งมวลชนให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนเล็กๆเป็นพื้นที่พักผ่อนให้คนมาใช้บริการรูปแบบก็จะเป็นแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน ในส่วนนี้ผมก็ทำเป็นผ่านทางเข้าออกอีกจุดหนึ่งของศูนย์นี้นะครับและมีการใส่โขดหินต่างๆสำหรับตัวลานจอดรถนั้นก็จะเป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Big Parking Lot Complete Collection ก็จะมี Big Urban Road ที่ผมก็ได้ใช้ด้วยเช่นกันก็จะเป็นแบบสไตล์อเมริกันโดยทั้ง2เซตนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Steam Workshop นะครับ
ส่วนมอดที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพวกทำพวกถนนเนี่ยก็จะมี intersection marking tool node controller แล้ว move it แล้วก็พวกต้นไม้ที่วางเป็นแบบอารมณ์แบบประมาณแนวรั้ววางเป็นแนวยาวก็จะเป็น prop line tools อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันส่วนนี้ผมก็จะใส่ slope profile ใกล้กันกับ stone quay ที่ผมวางไว้ก่อนหน้านี้เพื่อให้ดูมีความต่อเนื่องของพื้นที่และดูไม่ชันจนเกินไปนะครับถัดมาผมก็จะมาทำในส่วนของโรงเรียนของเมืองนี้กันนะครับจะมีเป็นอาคารหลักและอาคารเสริมที่เชื่อมต่อกันนะครับโดยผมจะวางตัวอาคารต่อกันเป็นรูปตัว U นะครับก็จะมีพื้นที่ตรงกลางที่เป็นพื้นที่เปิดก็จะมีตกแต่งเล็กๆน้อยๆใส่พวกต้นไม้และหินต่างๆต่อมาผมก็จะวางพวกถนนเข้าไปในพื้นที่และสนามบาสเกตบอลเข้าไปและลงรายละเอียดอื่นๆให้ดูมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับส่วนแอสเซทอาคารที่ผมใช้ก็จะเป็น Regis High School ของ Bad Idea และ Sampora School ของ Iron Wind นะครับ แล้วก็มาส่วนสุดท้ายของวิดีโอนี้ก็จะทำเป็นโซนคอมเมอร์ช l ที่เป็นร้านค้าผสมกับที่อยู่อาศัยนะครับโดยจะอยู่ระหว่างโรงเรียนแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าเมโทรนะครับซึ่งบล็อกนี้ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของทางรถไฟฟ้าจากใต้ดินเป็นแบบยกระดับนะครับส่วนตรงบริเวณตรงนี้ผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก New Westminster British Columbia ประเทศแคนาดานะครับส่วนตัวมอดของระบบเมโทรหลักๆเลยเนี่ยที่ผมใช้เลยก็จะมีมอด Metro Overhaul และสถานีรถไฟจะเป็นของ PWEX นะครับ แ
โดยรวมของในตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มองหา Collection รวม Asset และ Mods ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ในวิดีโอ Description ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ